ยะสุนดันนามองมุยโกโปเตาอะลัมงายเรมวยชงเดโปเตางวยลาละไงมีงายตะชิโกสมราอัญญาไอไรติมไกรเซนไอมาตุจันดูไอตะบุงลีกลอนามาตุมุงมาตุจันชาอันจุนยังโกพันเจกลอตะเดนี้มีนาอันถอยตะมาตุจันโกมาตุวาเพงวยแต่นี้ก็มชานีมุงยิเข็นสานางาสุนัยนางมุงยิสาตัมตาอุงูยังมันดุวาก็กระเทดรัมกบ่าไอเข็นรานางูไปสานเอตะตุจันไปตาละพันดรัมมีงูสุญยังโปตาวก็ยิเข็นนาสาวานากระจาวาชาตาละพันมีดรัมชาวาเข็นดานาวามัดไซตะพังชนีมดุจันเทแต่ยี่เดสาวายังมดุจันก็ข้านางตำได้ยิกระไรงูยังมดุวาก็ได้นางกระเพียวางาเลยงูไปไทยังมดุจันก็อาจีโบตาวเอนางก็ตาละพันมีงูเอก็กาชดอนเชเรก็ไกรวามงอุงกบะไกรวามงอุงกจีเรไอยิเพสุนมาอยู่ไอเชเรมิงูสุนนะฉันคงก็รำโดเรไอยิเพจมเข็นลามันตุดนายินีนัดลาเรนากโลไซดะแต่ส่วนกโลงุดเรไอชเลก็มาดุจันก็มาดุวาเพไปแต่นี้ก็ยิวาสากโลสุยอไงก็ยิวาอังกโลยังก็ยิงกำซาเสงูสุญยังมาดุวาก็ไปกระเทดรัมก็บ่าไอยิวากโลรานามางูสัญยังมาดุจันก็จะขั้นขันกบดรัมโลไอเลงูสุนดัดนาโบตาวก็ยิวากโลนามตุงานาสาวาไซตะไรติมชนีตุบยิวาก็อุงกโลไอชาข้าน้องก็น่าจะขั้นชาคุยงานาจะขั้นกับบาโลละไงมีรวยเทแต่จะขั้นนาฉันก็ชดดูชาเกานาอากอบชาเชพุนดูก็มระเกาดานาวามัดวาไซดะพังชนีมาดูจันยี่เดสาวานานางกโลได้ยิวากระก็แรงงูสัญญังมาดูวาก็แต่พุนดูก็มระได้อุคาเชนชาเกาสดงงูไปสุญญังมาดูจันก็ยีโบตาวเนางก็จะขั้นขันกบดรัมเรงูไอก็นองมุงก็บ่านองมุงก็จีรัมชาเรไอยิวากโลงูสุนมีอยู่ไอเล่เจ๊วามัสกะงูนาวามัดวาไซดะและนี้มีก็มาดูจันยิสาไอชลวยลำก็ซับเทครูไม่ดะมาดูจันก็นาวเครดมัดนากนิงก็เจดีไอเทชีกูในทิงกาเทตกรอตอนนะแต่สับเพกทำสัตว์ลายดะแต่กูกทำสัตว์ลานะตาเดลาวานาเชมิดไซดะเงี้ยมาดูว่ามิงก็กระจายก็ปูราเสเงี้ยมาดูว่าเรียงยังเชไงมุ่งกราวอารองลูนาเรงมิดนะมาดูว่าเพนิงว่าได้สับเพนังก็ทำสัตว์เองงูสุนุยงูสุนัยดะมาดูว่ามุ่งมาดูจันสุนัยเทมเรนสับเพชีก็ทำสัตว์ไอเร่ลำสุญญังก็มเรมชานีก็ชีเพไกรชก่อนในเทชีน่าละมุงไกรกุมของว่าไซดะแต่ส่วนเรไอชีกาเล็ดเทเล็ดจำบราวานนะชโรไกรจูเอมเรก็นั่นนี่ก็โอรามเรเดไกรมากราวกลางไงโบต้าง่ายว่าง่ายดะจับเพปีก็ทำสัตว์ก็รวยดะอันเทน่าก็ทองก็ชโรนาวจูนะพามุงไม่เรมชาเรก็แต่โบต้าเพสากรุมพินาได้ชโรเพสัตว์เก้ายานามาตูกรุมพินากูงูปองยังยองมุงมิดครุไม่เทโบต้าก็สากรุมพิมาไอดะแต่ส่วนโบต้าก็สานาฉันเทมเรนาชโรเพวาสัตว์เก้ายานามาตูกรุมพิเอชเลก็โบต้าก็คริตก็คริตติมยองเอชิเพไกรจอมสกราวดาไอเพมุงไกรนาราไอเทแต่ส่วนกรุมพิเอเพขับลาไซดะแต่ชโรไกรจูเอมเรก็ดูเอชเลยชโรก็กรามกากุนาสาวาวาเรไอไรงูสัญญังมเรมชานีก็โอราอย่างนะวะพังงายมกาคูสินริมงาวะไอเทแต่คูสาวาวาเรเรงูสุนัยดะแต่คูงูสุนดันยังโบตาวก็แต่วะพังกตาก็ชีไม่ช่างนาดรัมพะลานาเจ้าช่างรองตัวไอดะแต่ส่วนว่ารองตัวไอก็
ชโรสาวายังชีเพกว่าชานาคริตนาวาลกูรงตัวไอการเรดะจันดูวามกังคริตนากริวามกังดะแต่คูเรนะชีไกรคริตงายังเชชนะอินสินริมเรวาไอเทชโรโกกจาชาสาวาไซดะชโรโกแต่กว่าวะพังมกอก็ดูยังชิงกิมชาบัดมันนาไม่มาจ่อแต่วะพังก็ชิงกรุบนาตามไม่ได้โบตาวก็วะพังก็ตาไกรส่งไอเดมกวยรองตัวมาจ่อมชาบัดก็นานะก็เดตามติมมู่ไอดะแต่ส่วนก็เดตามติมมู่ยังเชชโรโกชีนาไม่เทเชกว่าวะพังก็ตาชราชกูอจ่ออยู่ไอดะแต่ส่วนชโรไม่ชีนามกาดูว่าไอชเลโกโบตาวก็นาวคริตมันนะราคูก็อินเจดีเอเทแต่ชโรไม่เพเชมาจากังลานะแต่ว่าพังคันเชไอเคนใครไอเคนกิดใครกิดที่ทัดไอดะแต่ส่วนนิ่งไม่กิดตุนเกาใหญ่ชเลโกชโรก็ลู่ชมูมัดใส่ดะแต่ชเลโบตาวก็ว่าพังก็นะกองงวยชาปรุมัดวันนะเชมเรมชานิเพชโรกิดตุนตาใส่โลว่ากับสัตว์ลามนุโลงูสกาตัดไอดะแต่ชเลมเรมชานิมุงโพตาวนิ่งไม่กิดตุนดาไอชโรเพลอยชาลูกับสัตว์เก้าไอเทแต่มเรก็มุงไรเปียวมัดไอดะแต่ส่วนเรนะโพตาวมุงคราวนะมิงกจาลูวามาดูจันมุงคราวนะรองลูวาเรนะฉันคงก็ไกรงวยเปียวเล็ดมาตุดนางามัดไว้ดะ